สวัสดีครับคุณผู้ชมผมชื่อ Ivan M. Payton ชื่อเล่นสิงโตนะครับในวิดีโอนี้เราจะเรียนรู้เสียงพยัญชนะของตัวสัญลักษณ์ที่ใช้ตัว H ซึ่งเป็นตัวในชุดตัวสัญลักษณ์ของระบบการสอน PIPAS และเราจะเปรียบเทียบเสียงนี้กับเสียงพยัญชนะในภาษาไทยด้วยไปดูกันเลยนะครับเวลาเราเขียนตัว H ตัวเล็กภายในวงเล็บกลายเป็นตัวสัญลักษณ์แทนเสียงพยัญชนะเฮซึ่งเกิดขึ้นในคำเหล่านี้เช่น he who และ human เสียงนี้เป็นเสียงก้องหมายความว่ามีเสียงเกิดขึ้นในกล้องเสียงและเสียงนี้ไม่ได้เป็นคู่เสียงกับเสียงอย่างอื่นเราพูดเสียงนี้ได้อย่างไรมีขั้นตอน2ขั้นคือเราทำปากเมื่อพร้อมที่จะพูดคำว่า he เผาลมออกจากปากขณะที่เพิ่มเสียงในลงเสียง1 2เฮเราแบ่งเสียงนี้ออกจากตัวท้ายได้เช่นตัวนี้อ่านว่าฮอซึ่งเป็นการผสมเสียงพยัญชนะต้นเฮกับสระอฮอเฮอเสียงพยัญชนะต้นของตัวฮอนอฮูกเหมือนกับเสียงพยัญชนะของตัวสัญลักษณ์ H ที่พูดว่าเฮต่อไปเราจะดูตัวอย่างของการใช้เสียงนี้เวลาใช้เสียงนี้เป็นพยัญชนะต้นคนไทยไม่มีปัญหาเพราะเหมือนกับการใช้ทางฮอนอฮูกและฮอฮีบเช่น he who helpเสียงนี้เกิดขึ้นในควบกล้ำข้างหน้าคำภาษาอังกฤษที่ไม่มีในภาษาไทยเช่นคำนี้อ่านว่า human มีควบกล้ำไม่ทางการของตัว hy ซึ่งไม่มีในภาษาไทยพูดอีกรอบช้าๆ human human อีกรอบตามปกติ humanเสียงนี้ไม่มีการใช้เป็นตัวสะกดและไม่มีการใช้ในควบกล้ำท้ายคำเสียงพยัญชนะเฮนี้เกิดขึ้นจากตัว H ข้างล่างวิดีโอนี้มีบทเรียนเพิ่มเติมที่มีตัวอย่างอีกนะครับผมทำวิดีโอนี้เพื่อสนับสนุนหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ผมเขียนเองเพื่อช่วยให้คนไทยเข้าใจการออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดีมากขึ้นนะครับถ้าคุณมีคำถามมีคอมเมนต์หรือมีคำแนะนำช่วยเขียนไว้ข้างล่างวิดีโอนะครับและช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์และกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกๆคนมากที่มาชมวิดีโอนี้สวัสดีครับ